เก็บภาพบรรยากาศฝนตกค่ะตอนทำงานนะคะที่สมุทรปราการนะคะวันที่2 เดือน 11 2568ค่ะณเวลา4 ทุ่ม 10 นาทีนะคะตอนนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ